ัวที่6เพิ่มเพชรอ่านต่อกันได้นะครับเตรียมความพร้อมนะครับเริ่มแรกกับเจ้าปาร์ตี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับมาจากละลาบซับสมบูรณ์ลาบทวีสมบูรณ์ลาบทวีสมบูรณ์ฟาร์มนะครับตัวนี้มาจากอำเภอจอมบึงจอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับตัวนี้นะครับเป็นวัวดำต่างสายตัวหนึ่งนะครับเป็นทายาทของเจ้าปาเกียวแม่สีดำนะครับเป็นทายาทของเจ้ารักบัวบูไนนะครับตัวนี้ได้เม็ดสีจากสายบูไนมาเต็มๆนะครับคือเป็นวัวสีดำถือว่าเป็นวัวสายต่างของสีดำต้องใช้คำว่าสายต่างของสีดำนะเจ๊ใช่เป็นทายาทของเจ้าปลาเกียวนะครับตัวนี้นะครับฉันชอบผ้านางกอนเลยนะสวยนะเข้ากับสีงัวด้วยนะครับแล้วมันเป็นที่ฉันฝรั่งเขาเรียกอินดี้ครับนะครับมันดูเป็นแบบว่าคลาสสิกนะครับแต่ก็เป็นชอบผลงานแห่งนี้ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์สีดำนะครับเป็นตัวที่จะมาปูพื้นให้กับงัวดำเพิ่มหน้าตาเพิ่มทรงหูจากสายมาริโอให้มีลูกเล่นของงัวดำที่มากเพิ่มขึ้นไปนะครับตัวนี้นะครับขอคาดเวลาในการมีการส่งมอบด้วยนะครับเนื่องจากทางผู้ซื้อแจ้งมาว่าเจรจาซื้อกันเมื่อสักครู่นะครับส่งมอบเลยจ้าตัวนี้คือการส่งมอบไปในตัวนะครับไปหน้าที่จะลบตรงนี้ละเอียดที่เรามาดูนะครับนี่คือราคาจริงการซื้อขายจริงนะครับไอ้ที่ราคาหลายแสนเราก็ต้องพิจารณาดูว่าเนี่ยเขาขายกันแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับส่งมอบเจ้าปาร์ตี้จากลาบทวีสมบูรณ์ฟาร์มนะครับสู่ทีมงานสู่รีดเชียงกำแพงแสนนำทีมโดยเสียเจมเพชรบุรีหมออดุลเสียเปี๊ยกกำนันนิมนต์นะครับนี่ลงขันในคนเท่าไหร่ทีมงานเดียวกันจะเอาง่ายๆว่าทีมงานเนี่ยทั้งทีมเลยครับนะครับส่งมอบกันด้วยราคา 155,000 บาทนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับสวยสมราคาค่ะซื้อนี่นะครับนี่คือราคาจริงในการซื้อขายนะครับสวยขนาดนี้สวยประมาณนี้นะครับกระดูกโครงสร้างแบบนี้อนาคตไปเป็นพ่อพันธุ์สีดำที่ดีได้อีกหนึ่งตัวนะครับทีมงาน11ไฮโลนะคะเพื่อชมวัวนะคะวันนี้สื่อของเรามาหลายแขนงค่ะทำเนียบวัวงามด้วยนะคะครับตัวนี้นะครับเป็นทายาทปลาเกียวหลานมาริโอนะครับเป็นสีดำนะครับอนาคตได้เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวนึงแน่นอนฉลาดแล้วฉลาดยินดีกับผู้ซื้อและผู้ขายนะคะไปรีดน้ำเชื้อกันให้รวยๆนะคะตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปก็ตาบาลินนะครับตาบาลินเลยสวยอย่างเดียวตาบาลินจากเพชรสุพรรณนะครับตัวนี้นะครับเป็นมวลหนุ่มมวลรุ่นตาบาลินที่ถือว่าต่างสายได้ระดับเลยนะครับตัวนี้นะครับใครที่มีลูกชายมาโล่หรือมีสายอื่นที่อยากจะปรับตัวสายพันธุ์โครงสร้างความเจ้าเนื้อนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ได้นะครับเป็นเจ้าบาลินแม่เป็นลูกเจ้ารักทายาทของเจ้าปู่สองเจ้าของเจ้ารักทั้งนั้นเลยเนี่ยหน้าเลยหน้าแม่หลานแล้วเราไปคุยไม่ต้องมาให้หนูดูครับ